วิธีตกแต่งคัพเค้กง่ายๆมาฝากค่ะ ไปดูวิธีทำคัพเค้กสายรุ้งพร้อมๆกันเลย เราจะเริ่มที่ผสมสีบัตเตอร์ครีมนะคะ ใครชอบสีไหนก็ผสมได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำบัตเตอร์ครีมสีขาวมาบีบลงบนคัพเค้ก แล้วก็ปาดให้ทั่วตัวคัพเค้กเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำบัตเตอร์ครีมสีต่างๆนะคะมาบีบลงบนคัพเค้กเป็นเส้นเรียงๆกันแบบนี้ ตกแต่งเป็นก้อนเมฆด้วยมาร์ชเมลโล่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กสายรุ้งของเราน้องๆลองฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลย ครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ